วัสดีค่ะขอต้อนรับกลับเข้าสู่ Diana's Perfume World นะคะ วันนี้มีแขกพิเศษเลย น้องชัดจากช่อง Fragrance Filia นะครับค่ะดีใจมากๆเป็นเกียรติมากๆที่น้อง ค ชั รั ด บผม มา ยินดีเหมือนกัน มาพบวันนี้นะคะ ก็คลิปก่อนหน้านี้เราก็ทำคลิปของน้องชัดเป็นกลิ่นฝั่งนี้ที่มีทั้งชิปแล้วก็แอมเบอร์สไปซี่ใช่ไหมคะแล้วก็วันนี้เนี่ยเราอยากจะมาพูดถึงตัวที่เป็นน้ำหอมที่จริงๆแล้วแต่ก่อนเขาเรียกว่าOriental นะคะมีความ Oriental Spicy แต่ว่าสมัยนี้เนี่ยเขาก็จะเรียกว่าเป็น Amber น้ำหอมนะคะก็จะมีทั้งโทน Woody Spicy Floral นะคะของวันนี้แต่ก็จะมีความ Oriental อยู่ในเนื้อกลิ่น ใช่ครับ แล้วก็ตัวแรกเลย กลิ่นนี้ก็คือตัวนี้ก็คือชอบขวดมากครับผม ค่ะ สวยอ่ะ โคตรสวยเนาะ ใช่ ใช่ค่ะจากแบรนด์บ้านคริเซียซึ่งเป็นบ้านอิตาลี แล้วก็มีกลิ่นดังอื่นๆตัวเครซี่ซึ่งน้องชัดน่าจะรู้จัก ใช่ครับ ค่ะ ผม แล้วก็ตัวนี้เนี่ยตัวเทียเตอร์อาราสกาล่าเนี่ยเหมือนกับคล้ายๆว่าเขาพูดถึงว่าตัวที่สถานที่ที่จัดโอเปร่าที่มิลานซึ่ง สกาล่า สกาล่าค่ะซึ่งนักร้องโอเปร่าต่างๆที่ดังๆก็เคยร้องตั้งแต่ยุค 1,700 อะไรขึ้นไปนานมากแล้วอะค่ะแล้วเขาก็เหมือนกับว่าเป็นการเหมือนกับให้เกียรติของสถานที่แล้วก็พูดถึงกลิ่นที่มีความดึงเรฟเฟรนซ์มาจากสถานที่เดี๋ยวเราลอง ไม่ มา ใช่ ดู สกาล่าที่สยามเนาะ ไม่ใช่ ยังอยู่ไหม่หายไปแล้วเนาะ ผมไม่รู้สกาล่าลิโดอะไรมันน่าจะหายไปแล้ว ใช่ใช่ ไม่แน่ ค่ะ ใจเหมือนกัน สมัยเราวัยรุ่นนะจำได้ว่าเคยไปดูหนังใช่ใช่โอเค อันนี้เราก็จะล แต่ อง เป็นตัวนี้เนี่ยคีเซียเนี่ยผมก็เคยมีอยู่2กลิ่นแต่ว่ากลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่ไม่เคยลอง สองกลิ่นนี้คือตัวเครซี่หรือเปล่าคะ ใช่ครับเคซี่แล้วก็ตัวเคเดคีเซีย โอเคตัวนั้นนี่คือเป็นตัวออมหรือเปล่าคะ เป็นตัวขวดเหลี่ยม เหลี่ยมเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างสำหรับค่อนข้างมัสคูลินนะคะตัวนั้น ๆตัวนั้นใช่ครับแน่นๆอยู่ แน่นๆเนาะ ตัวนี้หอมได้กลิ่นเหมือนดอกไม้ขาวป่ะครับใช่ไหม ใช่ค่ะ มีดอกไม้ขาวไม่เหมือนเป็นน้ำผึ้ง ใช่มีความหวานเนาะ ถ้ามีความเป็นบีแว็กซ์ ใช่ค่ะ มันจะเป็นกลิ่นที่แบบว่าเป็นเหมือนกับเขาให้นึกถึงว่าผ้าม่านที่เป็นกำมะหยี่สีเข้มๆแล้วก็มีจุดเทียนแล้วมีความควันเทียนกลิ่นเทียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เข้ามาในพวกเซียเตอร์เนาะ ใช่ค่ะในเขาเรียกอะไรนะคะ โรงละคร โรงละครใช่แล้วก็จะเป็นคำฮารุฮาราหรูหราแล้วก็คือเริ่มต้นแล้วจริงๆในท็อปมีสไปเซสเยอะเหมือนกันนะคะแล้วก็ ตัวนี้คือทูบาโรสปะครับหรือว่าตัว ใช่ เพราะว่าได้กลิ่นดอกไม้ที่ค่อนข้างแบบว่าเฮดดี้ฟลอรัล เท็ดดี้ใช่ กลิ่นก็ ค่ะ แบบขจรกระจายมาเลย ใช่พุ่งกระจายเข้มๆหนักๆมาเลยแล้วก็ไวท์ฟอลโล่หลายตัว มีทุกโรสมีตัวยะลามีตัวจัสมินมีโรสแล้วก็ในเบสเขาเนี่ยก็มีโอ๊กมอสมีซีเวตมีความแอนิมาลิกนะคะ แต่เขาเบลนด์กันแบบดีมากจนมันไม่ได้แบบว่าเป็นแอนิมาลิกที่มันน่ากลัวอันนี้เป็นแอนิมาลิ ซึ่ ก งตัวบีแว็กซ์ก็มีความเป็นแอนิมอลิกนะเพราะว่าบีแว็กซ์มันคือขี้ผึ้งปะครับใช่ไหมขี้ผึ้งก็จะมีความแว็กซี่นะครับกลิ่นจะคล้ายๆพวกเทียนไข่เนอะเนื้อสัม ใช่ ผัส มีความไข่ไข่ หอมหวานนะ ค ครั วา บ มหวานใช่ติดคนนานมากเลยนะคะกลิ่นนี้นึก อัน ถึ นี้ ง น่า อะไร จะ คะน้องสาว ผมจะนึกถึงแบบว่าแบบเอาบรรยากาศแล้วกันเนาะบรรยากาศในโรงละครที่แบบเปิดไฟสลัวๆนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นผ้าม่านแบบสีแบบว่าอมส้มๆเหลืองๆมีแสงไฟส่องมา สโลว์มืดๆนิดนึง ใช่เพราะว่าน่าจะเหมาะกับอากาศเย็นๆนะครับ ใช่แต่จริงๆเคยใช้ซัมเมอร์จริง ๆ แล้ววันที่ร้อนกลิ่นเนี้ยจริงๆเราโอเคเลยนะคือมันก็ค่อนข้างหนักนิดนึงเนื้อเขาค่อนข้างหนักแล้วก็แน่นนิดนึงแต่ว่าในความร้อนเนี่ยมันก็จะยิ่งกระจายแล้วก็ได้กลิ่น กลิ่นมันจะฟุ้ง ฟุ้งขึ้นมาอีกใช่ค่ะมีความนึกถึงลักชัวรี่สมัยก่อนสมัยยุคแบบว่า70 80ที่เขาแต่งเป็นแบบเต็มแม็กซ์ ก็จินตนาการเราถึงลึกนะเพราะผมก็เกิดไม่ทันเนาะ น่าจะน้อย ใช่ว่าเราเกิดในยุคแบบ 90 90ใช่น่าจะเด็กกว่าตี้เยอะใช่80ยังทันรู้อายุเลยเนาะ ใช่ ดีมาก หอม วอลเลอร์เขาดี คือเป็นหนึ่งในอันที่น่าจะเป็นตัวที่ชอบมากที่สุดของแบรนด์นี้ แล้วก็ลองมาก็คือตัวCrazy ปัจจุบันยังมีขายอยู่ไหม หายากแล้วดิสคอนแล้วค่ะ อ๋อ ค
คือตัวมินิอ่ะจะหาง่ายกว่าตัวมินิของอันนี้เนี่ยแต่ว่าตัวฟูลบอทเทิลเนี่ยเดี๋ยวนี้ eBay ค่อนข้างราคาพุ่งไปไกลอยู่เหมือนกัน ช่วงแรกๆที่พี่หาค่ะมันจะมีแบบ40 เหรียญ50 เหรียญแต่เดี๋ยวนี้ eBay ก็จะ80 90 100ขึ้นไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะมี EDP นะคะอันนี้เป็น EDP แล้วก็ตัว EDP เขาเนี่ยก็จะเป็นตัวสเปรย์เนาะเป็นขวดสูงแล้วขวดนั้นเนี่ย เป็นตัวแป้งใช่ไหม ใช่ค่ะเป็นตัวแป้ง ส ก็จะแบบ splash ใช่เป็นสเปรย์บอทเทิลแล้วก็เราก็จะมีแคนมาใส่เล็กๆแล้วก็เอาไว้สเปรย์อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเคยซื้อตัวมินิใช้ไปประมาณหมดไปประมาณ5 ขวดแล้วก็เลยแบบซื้อซะเถอะซื้อขวดใหญ่ซะเถอะ ใช่เพราะว่าถ้าแบบ อ่า ถ้าเป็นใช้จริงเนี่ยก็ให้น้ำให้ขวดใหญ่คุ้มกว่า สูงกว่าใช่ค่ะเป็นความ oriental นะถ้าพูดถึงว่าตัวกลิ่นแอมเบอรี่คิดว่าตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่ชอบมากที่สุดที่มีในคอลเลกชันเลยซึ่ง ครับ จริงๆโอเปียมก็นึกถึงเหมือนกันแต่คิดว่าโอเปียมเนี่ยมันน่าจะหนักกว่านี้นิดนึง ใช่ มีความเนื้อหนักแน่นกว่านี้ จากที่เราลองไปก็แน่นกว่าจริง ใช่ ๆโอเปียม แน่นกว่า ตัวนี้เนี่ยก็คือถ้าพูดก็จะเป็นแนว floral amber ฟอลโล่แอมเบอร์ใช่ส่วนโอเปียมเขาจะเป็นฟอลโล่เป็นแอมเบอร์แบบเน้นๆเลย อ่า ใช่ spicy amber สไปซี่ใช่ตัวนี้สไปซ์ไหมคะสำหรับเราใช้ นิดนึงครับผมนิดนึงมันจะมีความเผ็ดร้อนๆขึ้นมาตอนต้นๆนิดนึงเหมือนอารมณ์เหมือนเทียนไข่ที่โดนความร้อนจากแสงไฟที่จุดอ่ะมันก็จะมีเหมือนน้ำตาเทียนนะครับที่มันจะร้อนๆอุ่นๆวอร์มๆขึ้นมาหน่อย ตัวนี้ต้องมีเลยแหละ ต้องมี ใช่ ต่อมานะคะ เป็นทาบู ตัวนี้ เคยลองไหมเอ่ย ตัวนี้เคยลองตัวที่เป็น EDT หรือว่าโคโลนจะไม่ได้แต่ว่าตัวนี้ไม่แน่ใจว่าเป็น นี่น่าจะเป็นตัวโคโลนนะคะ อืม ตัวรุ่นวิน แต่ เท ลอง จ นานแล้วครับ ค่ะ ตาบูเนี่ยมันผมได้รู้จักก็คือเขาทำที่ดังๆเลยคือบ้านเราคือแป้งเนาะแป้งตาบู ใช่ค่ะ จริงๆก็น่าจะกลิ่นคล้ายกัน แล้วก็น่าจะเป็นตัวแบบว่า manufacture คล้ายๆกัน ครับผม แต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นรุ่นวินเทจแล้วก็เป็นสเปซิกละ อ่า เหมือนกัน แล้วก็ ออกมานานแล้วนะครับตัวนี้น่าจะยุค30 ตัวนี้ 30 นะคะ 1931 หรือ 32 นะ เก่ามากค่ะเก่ามากเลยค่ะตัวนี้ พอๆกับจอยเลยนะตอนถ้าจำไม่ผิดนะ ใช่ค่ะ ใกล้ๆเคียงกันเลยกับจอย ก็น่าจะ28หรืออะไรประมาณนี้ใกล้ๆกันเลย ใช่จ้ะ นึกถึงกลิ่นโคคาโคล่า อ่า โคกลิ่นที่มีความแบบว่าสีน้ำโคเข้มๆบวกเหมือนแบบความหวานๆแล้วก็มีซ่านิดๆในตอนแรก ใช่ครับ ในตั จะ ว มี เนี้ยค่ะ สไปซ์ มีสไปเซอร์ซื้อเยอะใช่ค่ะเครื่องเทศหนักๆแอมเบอร์สไปซี่ฟอลโล่ยังไม่ค่อยออกมา ครับผมใช่ตัวนี้เนี่ยสโลแกนของเรากลิ่นหอมต้องห้าม ใช่ค่ะทาบูก็คือ forbidden เนาะ ใช่ สิ่งที่เป็นความต้องห้าม ตัวนี้เนี่ยมันมีสตอรี่อยู่ในโลกที่เดียวน่าจะรู้ ให้น้องชัดเล่าดีกว่า ก็คือว่าก็คือมันเป็นในช่วงนั้นนะครับก็คือว่าทางคนปรุงน้ำหอมเนี่ยจำได้ก็คือว่าคุณชองคาวเนาะนะครับก็คือได้รับโจทย์นะว่าต้องการปรุงน้ำหอมให้กับโสเภณี ผู้หญิงกันคือ ใช่ผู้หญิงกลางคืน ใช่ค่ะ ครับก็เลยออกกลิ่นนี้มาเลยใช่ว่าทาบูใช่ไหมครับทาบู ใช่สิ่งต้องห้าม ใช่ครับ จำไม่ได้ว่าตัวที่เป็นมีคล้ายๆคอนเซ็ปต์การปรุงที่คล้ายกันใช่ตัวเบาอาเบซายด้วยหรือเปล่าคะน้องชัด บอกอะไรสไตล์ตัวนั้นสตอรี่ก็คือถ้าจำไม่ผิดตัวนั้นเนี่ยจะเป็นออกแนวแบบว่าเหมือนเป็นงานเต้นรำที่พระชวังแลซาย เป็นบอลลูน ใช่บอลลูนที่แบบว่ามีกลิ่นแบบเต้นรำกันแล้วก็จะมีแบบกลิ่นเครื่องสำอางกลิ่นแบบอะไรประมาณเนี้ยครับของคนที่มาร่วมงานแล้วกลิ่นนั้นก็จะเป็น ใช่ แนว ใช่นึกถึงสมัยเก่าจริงเหมือนแบบมีความเหมือนตู้ไม้เก่าๆด้วยอะค่ะ ใช่ อาจ ค จะ รับ เป็นเพราะ แล้ว วู ก็ ด ก ดี้ ลิ่น ใน นี้เนี่ นี้ ยคุณย่าผมเมื่อก่อนใช้นะครับใช้แต่ว่าคือจะใช้เป็นแป้งแต่กลิ่นมีความคล้ายใกล้เคียงกัน แล้วก็เราเข้าไปในห้องท่านเนี่ยก็จะมีกลิ่นอารมณ์ประมาณเนี้ยครับก็จะทำให้เรานึกถึงท่าน ใช่ค่ะเพราะว่าจริงๆเราเนี่ยหลายๆคนเนี่ยจะนึกถึงทาบูว่าเป็นกลิ่นโอเลดี้หรือกลิ่นคนแก่คุณยายหรืออะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งสมัยก่อนสมัยคุณแม่เราเป็นสาวๆเนาะคุณแม่เราก็ใช้แป้งเหมือนกันแล้วก็จะมีไอ้ตัวแป้งกระปุกตั้งไว้แล้วก็จะเป็นรูปแบบว่า มีคนถือไวโอลินกับผู้หญิงอะไรเงี้ย เล่นเปียโน ก็จะจำได้เออ ใช่แต่ว่า
ผู้หญิงแบบเล่นเปียโนใส่กลิ่นตาบูมาจนแบบผู้ชายอดใจไม่ไหวต้องดึงเธอมาจูบอะไรประมาณนี้ ใช่ใช่ ปัจจุบันก็ยังมีอยู่บนแบบขวดกระป๋องแป้งนะ แล้วมีขายอยู่ไหมคะหาได้ มีครับมีตามห้างทั่วไปก็มีแต่ว่าทางด้านน้ำหอมอาจจะไม่ได้นำเข้ามาแบบติดแป้ง ตัวนี้นี่ แต่ตัวนี้เนี่ยดาไปสักพักจะมีความเป็นคาร์เบอรี่ขึ้นมาด้วย ใช่ค่ะวิ่งมากขึ้นใช่ค่ะกลิ่นเนี้ยค่ะสมัยที่อยู่ที่อเมริกาพี่จะใช้ช่วงหน้าหนาวเพราะว่ามันจะมีความซินนามอนมีความสไปซ์แล้วมันจะทำให้เรารู้สึกอบอุ่น อ่าม ากขึ้น ครับ อืม ก็เป็นกลิ่น timeless นะครับ ทำเล็กเนาะคลาสสิกเนาะกลิ่นเนี้ย ใช่ครับ ชอบมากเลยอ่ะตัวถัดมานะคะ เป็นดูนซึ่งก็ค่อนข้างไอคอนิกคนก็จะรู้จักเยอะน้องชัดก็น่าจะเคยลองมาก่อนละน้องชัดมีเก็บไว้ไหมคะตัวนี้ มีเป็นขวดจิ๋ว ขวดเล็ก แต่ว่าไม่ค่อยได้ออกมาดมสักเท่าไหร่ส่วนใหญ่ขวดจิ๋วก็จะตั้งโชว์ ทั้งโชว์ไว้ใช่เป็นสเปรย์นี่ สีคือแบบว่า สีคือเข้มมาก โอ้ ส้มเลยอันนี้นี่ นี่ตัวนี้หอมมาก มีความโทนฟลอรัลแบบขึ้นมาเลย ใช่ ดูนี่ก็ยุค90นะคะ ใช่ครับ ยุค90มีความรู้สึกว่าเหมือนโมเดิร์นขึ้นมานิดนึงแล้วก็มีความเฟรชในตัวท็อปของซูตัสต่างๆก็มานิดนึง แต่ก็แน่นอยู่นะครับผม แน่นค่ะเราจะให้ลองทาฟันเดี๋ยววันหลังจะต้องเอามาให้ลองวันนี้ลืมเอามาคือจะต้องมีความรู้สึกว่าพอดมแล้วเนี่ยนึกถึงพวกผลไม้ที่เขาขายตามในตลาดแบบโมร็อกโกที่เป็นทะเลทรายที่มันมีความแห้งคือมันไม่ได้แบบเป็นดอกไม้ที่มีความเปียกหรือว่าชุ่มชื้นหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะพอดมแล้วรู้สึกว่ามันแห้งมีความแห้งนิดนึงต้องชัดนึกถึงอะไรคะ นึกถึงความแบบว่ามีความหวานเหมือนกันเนาะ ใช่ จะ หวานมากก็กลิ่นเอกที่ดอกไม้ ครับนึกถึงดอกไม้แน่นๆดอกไม้แน่นๆมากับความหวาน เป็นหวานแน่นพอเดี๋ยวเขาได้ดาวเขาก็จะมีความบุดดีมากขึ้นในเบสจะแบบ ก็เหมาะกับ ไม่เยอะ คืนนะครับคือ ใช่กลางวันอาจจะเยอะไปเนาะ ใช่ อาจจะปวดหัวไมเกรนตึบๆได้ เพราะดอกไม้เขาค่อนข้างหนัก เยอะนะฟลอรัลเยอะมาก มีความเป็นดอกไม้ขาวด้วย ใช่ค่ะแต่พี่ได้เนี่ย ตัวส้มอ่ะตัวซีทรัสยังอยู่ยังแตะจมูกติ ยั ด งได้อยู่พอได้อยู่ ตัวนี้น่าจะเป็นตัว แต่กลิ่นนี้ทำให้ผมนึกถึง EDT ค่ะ นึกถึงพวกแซมซาร่าเหมือนกันนะ ใช่ ของตัวแรงนี้ ใช่ค่ะใช่ค่ะพี่ว่าตัวเหมือนแซนเดอร์วูดอ่ะมีความคล้ายกันเนาะ ความรูดี้แซนด์วูด รูดี้แซนเดอร์วูด ติดพาวเดอรี่ติดครีมมี่ ครีมมี่แซนเดอร์วูดนะไม่ได้แห้งจนแบบไอ้นี่แต่ว่ามีความครีมมี่นิดนึง ปกติแซนด์วูดก็จะเป็นแนวแบบว่าไม้ที่มันจะอยู่ในน้ำหอมผู้หญิง ใช่ค่ะน้ำหอม ความหวานความครีมมี่ ใช่กลางคืนนึกถึงงานกลางคืนแล้วแต่งตัวออกไปข้างนอก กลิ่นฟุ้งดีมากเลยนะตรงนี้เป็น EDT ด้วยเนาะ ใช่ แล้วดูสีคือแบบว่า ถ้าไม่บอกคือที่ต้องเป็นพาฟัม ใช่ เพราะว่าสีคือแบบเข้มมากเลยอ่ะถ้าพาฟัมนี่คือออกมาคือแดงเลยอะค่ะ ตัวเอามาแต้มมาปุ๊บแบบแดงเลยต้องใส่ชุดดำแล้วก็ต้องระวังด้วยนิดนึงพาฟัมคลาสสิกเนาะ คลาสสิกครับ คือออดูโอเคเราเลื่อนมาฟึบไปตรงนี้แน่นมากตัวถัดมานะคะ ครับผม ตัวนี้น้องชัดเคยลอง ไม่เคยเลยครับ คัสเซนี่เพอร์ดอนนา คาสตันจากแบรนด์ อันนี้จริงๆ เราเริ่มต้นด้วยอารามิสเป็นคนผลิต เสร็จแล้วก็มาเป็นเอสเตลอเดอร์ อ๋อ ใช่เขาก็เปลี่ยนผู้ผลิตมาแล้วก็อุ้ยตายละออกไหมอ่ะ เดี๋ยวจากอารามิสกับน้ำหอมผู้ชายเนาะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ 900 ใช่ค่ะเขามีตัวคลาสสิกหลายตัวเลยของอันนี้ส่วนใหญ่ก็เป็นคล้ายๆว่าเริ่มต้นทำน้ำหอมผู้ชายแล้วก็ตอนหลังก็มีน้ำหอมผู้หญิงเพิ่มมาด้วย แบรนด์อเมริกันใช่ไหมครับ ใช่ค่ะอเมริกั ก็ น ราคาไม่แพงด้วยนะ ใช่ แต่ตัวนี้ก็ดิสคอนแล้วก็เป็น เค ตั ยว ที่ เห็นอยู่บ้าง เคยเห็น เคยได้ยินอยู่ ตัวพาฟัมเขาเนี่ยดีมากนะคะ ถ้าเห็นในเอฟได้เลยพาฟัมจะต่างจากตัวอันนี้เลย
ตัวนี้ถือเป็นค่อนข้างบูดดี้นะคะ แต่ว่าเราถึงได้กลิ่นฟรุตตี้เข้ามา ฟุต ด้วย ตี้ใช่เพราะว่ามีฟุตโนตใช่เลย เป็นพีชหรือพลัมอะไรแบบ ใช่พีชฟรัมแล้วก็ฟุตตี้ในโอเพนนิ่งเลย แล้วก็ ฟรุตตี้ฟลอรัลแอ ฟุ ม ต เบอ ตี้ฟอ ร์ ร์แอมเบอร์บูดดี้หลายเลเยอร์เลยเนาะคอมเพล็กซ์แต่ว่าตัวพาฟัมของตัว Tuscany Perdona เป็นตัวที่พี่แบบพอลองปุ๊บแล้วอะคืออยากหาขวดใหญ่ เพราะว่าขวดเล็กเขาเล็กๆแบบ3 หรือ 5 มิลนะคะคือมันน้อยมากแล้วเราก็แบบว่าเทใส่ขวดสเปรย์ปุ๊บใช้แบบมันมีขวดใหญ่ไหมขวดใหญ่หายากมาก แต่มีนะคะพาฟัมขวดใหญ่ตัวนี้ก็ทำให้นึกถึงตัวหนึ่งนิดนึงนะคะเหมือนเป็นญาติกันกับอีกกลิ่นหนึ่งที่ชื่อว่าดอลเช่วิต้าของดีออ ขวดกลม ค่ะเป็นเหมือนลูกกรอกคล้ายๆเป็นลูกกรอกแบบว่าขวดเขามันมีความคล้ายลูกกรอกเป็นทรงนั้นอาจจะเป็นเพราะว่าตัววูดดี้โนตในตัวดอลเช่วิต้าที่ว่ามีความคล้ายๆกับตัววูดดี้โนตของตัวนี้หวานมันก็เป็นหวานครับ ใช่พี่คิดว่าตัวฟูดดี้โนตน่าจะให้ความหวานนะครับ เป็นยังไงถึงชาไทยกลิ่น ดีครับชอบนะครับชอบความเป็นฟรุตตี้ ฟรุตตี้วูดดี้สไปซี่แอมเบอรี่ฟลอรัล ฟรุตตี้ช่ำๆเรา พี่ว่ายุค80 90ก็ยังใช้ตัวพลัมตัวพีชเยอะอยู่ ครับ นะ ใช่ ในท็อป เพราะน้ำหอมยุค80เป็นน้ำหอมแบบยุคแบบแฟมโบยันเนาะแม่แบบว่าเอเลแกน หรูหราฟูฟ้าเยอะ มีอะไรคือจัดเต็มใส่ไปให้หมด แบบตีโป่งแล้วมีแบบว่าเขาเรียกอะไรนะตรงเนี้ยโชว์ด้วยแพดที่แบบว่า ใช่ เขาใส่แบบว่าไหล่เสริมไหล่ชอบมากเลยกลิ่นนี้วันนี้เอามาแค่นี้4 ตัว เบา ชอบตัวนี้ ๆ ชอบตัวไหนคะใช่ไหมเที ช ย อบ โตร กดด้วยแล้วก็กลิ่นด้วย ใช่ไหมคะยังหาได้อยู่ขวดสวยมากเลย อยากรู้จังเลยว่าเขาออกแบบมาแบบเหมือนอะไร พี่คิดว่าน่าจะเป็นตัวสเตจของในโรงละครโอเปร่าที่แบบว่าข้างหน้าอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าตัวในทีอาโตรมันก็จะมีความโค้งของด้านข้างแล้วก็ด้านหน้าของสเตจก็จะเป็นแนวแบบอย่างเงี้ยขวดสวยมากชอบมากเลย ครับยูนิคแบบดูแบบยูนิคมากเนอะ เนอะเพราะว่าส้มหอมสมัยเก่าๆพี่ว่าทำขวดออกมาขวดแก้วได้ดี มันเหมือนเป็นงานอาร์ตเนาะงานศิลป์อย่างหนึ่งในยุคนี้ซึ่งปัจจุบันเนี้ยคือคนน้ำหอมค่อนข้างมินิมอล มินิมอลิซึมซึ่ง ใช่เป็นแนวแบบขวดปกติแนวแบบจิโอเมตริก ใช่ แนวแบบเป็นภา ซิ ษาม ค เปิล ณิตซิมเปิล ซึ่งตัวเราเองเนี่ยเป็นคนชอบทรงคลาสสิกแล้วก็พวกโมเดิร์นอะไรมินิมอลจะไม่ค่อยชอบ ขวดที่มีดีเทลหน่อย ใช่ค่ะใช่ค่ะอย่างแบบว่าขวดสมัยแบบเกลางยุคแบบ20 50 60อะไรเงี้ยขวดยังสวยมากอยู่แบบจุกเป็นราสเบอร์รี่จุกแบบว่าสลักแล้วก็มีอย่างสวยงามปณีตมาก ใช่แล้วมีเรื่องราวมีที่มาด้วยเนาะ ใช่ค่ะสตอรี่ของแต่ละกลิ่นแต่ละอย่างที่มา อย่างขวดเนี้ยครับที่เราอัดคลิปกันไปก็อาจมีที่มาเหมือนกัน ใช่ เขาต้องคิดแล้วว่าสตอรี่ของขวดและกลิ่นและแพคเกจจิ้งด้วย แล้วก็สมัยก่อนเนี่ยคือชอบตรงที่ว่าเขาไม่ได้ทำแค่น้ำหอมออกมา เขาก็จะมีทั้งสบู่ มีทั้งแป้ง มีทั้ง ส่วน ค ใหญ่ รี แล้ว ม ถ้าเราไปค้นหาน้ำหอมเก่าๆมันจะมีบางกลิ่นที่ขายเป็นยกเซต อ่า ก็จะมีแบบเป็นเซตก็จะมีเป็นเหมือนเป็นสบู่บอดี้โลชั่น ใช่ค่ะ ครับ หลายอย่างมีทั้งแบบว่า Bath oil บาร์ออยล์แล้วก็มีบอดี้ครีมมีทั้งชาวเวอร์เจล มีทั้งสบู่ก้อน มีผงแป้งอะไรต่ออะไรเยอะแยะมากมายใช่ค่ะทำให้นึกถึงสมัยอดีตเนาะที่เขาผลิตน้ำหอมออกมาได้แบบ ใช่ ดีมากเลยค่ะวันนี้ก็มีแค่4 กลิ่นนะคะเบาๆเราคุยกันชัดนี่ ครับ แต่กลิ่นก็ไม่ได้เบาก ลิ่นไม่เบา เพราะว่าในนี้ก็กลิ่นก็คือประมาณนี้อยู่แล้วต้องคนที่ใช้น้ำหอมมาประมาณหนึ่งเนาะ ใช่ค่ะ เข้าถึงได้ง่ายหน่อย เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วทุกๆกลิ่นก็ค่อนข้างเข้าถึงยากไม่ได้ใช้ง่ายนะคะ ใช่ครับ แล้วก็มีความหนักในเนื้อกลิ่นด้วย ก็มีคาแรคเตอร์ของกลิ่นชัดเจน ใช่วันนี้ก็ที่น้องชาชอบสุดก็คือตัว ใช่ตัวนี้ คลิกเซีย
ครับ เหมือนพี่เลย อ่ะ ตัวนี้ก็คือชอบสุดเหมือนกัน ตัวโปรดเลย ขอบคุณมากที่ให้มาเป็นเกียรตินะคะ ได้ครับ ของ ยินดี เกส ครับ ในช่อง แล้วก็อย่าลืมมา follow ที่ฟาคันซิเลีย ได้ ช่องของน้องชัดด้วยนะคะ ครับผม วันนี้ขอบคุณมากที่มาใช้เวลาดีๆร่วมกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วเจอกันในวิดีโอหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ